สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้มาสอนการเล่น Karma Slayer ในโหมด PVP นะครับไม่ว่าจะ1133ก็คือสามารถใช้ได้หมดเลยนะครับก็เดี๋ยวมาอธิบายอาชีพนี้ให้เข้าใจคร่าวๆถึงคอนเซปต์ของมันก่อนนะครับอาชีพนี้เป็นอาชีพที่เน้นต่อสู้ระยะกลางถึงไกลนะครับเพราะว่าสกิลเนี่ยก็คือมีทั้งระยะกลางแล้วก็ระยะไกลให้เล็งอีกทีนะครับเนี่ยนะครับเพราะงั้นก็จะมีจุดด้อยลงไปให้นิดนึงนะครับก็คือเรื่องของความคล่องตัวนะครับเพราะว่าระยะการโจมตีมันเป็นระยะกลางถึงไกลเนาะนะครับแล้วก็ซูเปอร์อาร์เมอร์ก็คือพอเป็นอาชีพที่มันไม่ได้เน้นต่อสู้ประชิดมากมายอะไรเนี่ยนะครับซูเปอร์อาร์เมอร์เลยมีไม่ได้เยอะเป็นจุดเด่นนะครับก็จะมี mindset ในการเล่นของอย่างผมเนี่ยจะว่าไงดีคือเราก็ต้องเป็นเหมือนกับเป็นอาชีพที่เป็นดาบเวทนะครับดาบเวทที่เป็นระยะกลางถึงไกลนะครับให้พูดว่าเป็นเมจิกเบลดเวอร์ชั่นระยะไกลแล้วกันเนาะนะครับเป็นเวอร์ชันอะแดปนิดนึงนะครับหลายสกิลก็เอาของเมจิกเบลดมานะครับแล้วก็บางสกิลก็มีความรู้สึกเหมือนเล่นเบอร์เซอร์เกอร์อยู่นะครับการตีธรรมดาก็รุนแรงเหมือนเบอร์เซอร์เกอร์เหมือนกันนะครับก็เดี๋ยวมาไกด์ดูเนาะนะครับโดยที่อย่างส่วนตัวผมเป็นคนเล่น Elemental List มานะครับถ้าที่รู้กันก็คือเพราะงั้นหมายถึงการเล่นก็จะเป็นแบบ Element ในการมาเล่นอาชีพนี้นะครับก็เดี๋ยวพอพาไปเจาะลึกแต่ละสกิลกันนะครับให้ดูที่อันติก่อนเลยอันติโอเคเลยนะครับอันติก็คือพอกดไปปุ๊บก็คือออกเลยนั่นแหละนะครับถ้ากระโดดไปก็จะคล้ายกันนะครับแต่ก็จะกระโดดหรือว่ากดที่พื้นนะครับก็ไม่แย่นะครับได้เหมือนกันหมดดาเมจก็เกือบ1ดาเมจนะครับสำหรับตัวสกิลอันติเนาะนะครับก็ใช้ดีเลยนะครับใช้ดีเลยให้ดูอันติทั้ง2สกิลเลยดีกว่าสกิลนี้1อันนี้สกิล1เนาะแล้วก็อันติใหญ่ประมาณนี้นะครับแรงนะครับอันติใหญ่เนี่ยแรงมากนะครับถ้ากระโดดก็จะสกิลออกไปเร็วกว่านั่นเองนะครับก็ถามถึงเรื่องระยะอันติก็คืออันติ1เนี่ยคือก็คือพื้นฐานอยู่แหละแบบนี้คือเล่นได้อยู่แล้วนะครับส่วนอันติ2นะครับส่วนอันติ2ระยะการโจมตีค่อนข้างกว้างมากนะครับก็ถือว่าคล้ายๆมิสติกอะในเวลากดอันติว่านะครับแต่ว่าอาจจะต้องเอาตัวเข้าไปใกล้แค่นั้นเองนะครับก็อันติดีเลยนะส่วนของตัวสกิลที่ผมจะหยิบมาคืออันนี้นะครับสกิลตัวนี้จะเป็นซูเปอร์เมอร์นะครับหรือเป็นเกาะกลางนะครับถ้าเกิดอีกฝ่ายไม่มีสกิลเจาะเกาะกลางมาก็คือเราก็จะไม่กระตุกนั่นเองนะครับผมมักเอามาใช้ในการต่อคอมโบนะครับอย่างเช่นเราคอมโบอย่างนี้แล้วเราก็ช็อตขึ้นไปลักษณะนี้นะครับคูลดาวน์แค่14วิเท่านั้นเองหรือเอาไว้ใช้ในการย่นระยะนะครับแบบนี้นะครับแต่ก็ไม่ได้เยอะมากมายอะไรแต่ว่าหลักๆคือปุ๊บแล้วตัวลอยเรากระโดดได้นะครับเพื่อทำให้เราสามารถใช้สกิลนี้ได้ดีนะครับมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็เหมาะเอาไว้ในการย่นระยะในการโจมตีทีเผลอนะครับหรือไว้ใช้ในการต่อคอมโบนั่นเองนะครับแล้วก็คูลดาวน์ไม่ได้เยอะแล้วก็กิน energy ไม่ได้เยอะด้วยนะครับแล้วก็เอามาไว้สำหรับในการต่อคอมโบสกิล70นี้นั่นเองซึ่งคูลดาวน์1นาทีนะครับส่วนตัวผมว่าสกิลนี้เป็นสกิลที่เวลาใช้ค่อนข้างระยะกลางมากๆนะครับแล้วก็โดนยากด้วยนะครับแต่แรงนะครับแต่ว่าคูลดาวน์นานด้วยนะครับก็เป็นสกิลจับดีๆอันนึงแหละนะครับถ้าเอาจริงๆถ้ากดบนฟ้านะครับกดที่พื้นผมว่าไม่น่าจะมีใครโดนนะครับแต่เป็นซูเปอร์อาร์เมอร์นะครับก็เหมาะเอาไว้เรียกว่ากดสวนแลกดาเมจกันก็ไม่แย่นะครับอันนี้เป็นวิธีการใช้นะครับวิธีการใช้ที่1ก็คืออีกฝ่ายบุกมาเราไม่มีอะไรละเรากดอันนี้ป้องกันตัวแบบซูเปอร์อาร์เมอร์ถ้าอีกฝ่ายไม่มีเจาะซูเปอร์อาร์เมอร์เราก็คือเราก็แลกกันไปว่าเราทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วถือว่าเป็นสกิลป้องกันตัวครับเพราะงั้นอะไรที่เป็นสกิลที่เป็นซูเปอร์อาร์เมอร์ก็ใช้เป็นสกิลในการป้องกันตัวได้เช่นกันนะครับหรือเอาไว้สำหรับในการต่อคอมโบแบบนี้ก็ได้นะครับก็คือเราจะเน้นโจมตีบนฟ้าไปเลยนะครับแล้วถ้าเกิดจะต่อคอมโบต่อเนี่ยมันต่อยากแหละสกิลนี้ก็ไม่โดนนะครับเพราะงั้นมันก็จะมีสกิลหนึ่งซึ่งเดี๋ยวผมจะสอนถัดไปนะครับ
แต่ทีเนี้ยระยะมันต้องประมาณนี้เลยนะครับซึ่งมันเป็นระยะหวังผลของอีกฝ่ายเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันระยะกลางเพราะงั้นเวลาบางทีเราใช้ทีเผลอทีก็ดีนะครับคือเราวิ่งมาตรงเนี้ยเรามาอย่างนี้เลย ก็จะโดนนะครับของโบก็จะประมาณนี้นะครับเพราะงั้นสกิลไอสกิลอันนี้ก็ถือว่าเป็นสกิลอเนกประสงค์ในการเพิ่มความคล่องตัวนะครับซึ่งเป็นสกิลที่เป็นสกิลเน้นความคล่องตัวเดียวของอาชีพนี้แล้วกันเนาะนะครับคืออาชีพอย่างเบจิกเบสมันมีสไลด์หลายทีใช่ไหมล่ะครับเนาะนะครับแล้วก็คูลดาวน์14 วิเพราะงั้นก็ถือว่าไม่ได้คล่องตัวมากก็ถือว่าคูลดาวน์ถ้าอาชีพสกิลแบบคล่องตัวอย่างเอเลเนี่ยคูลดาวน์ไม่ถึง10 วินะครับมันสไลด์ได้นะครับอย่างเคียวแตกก็คือก็ไว้ใช้ในการคล่องตัวได้เช่นกันเนาะอะไรเงี้ยก็ถือว่ามันไม่มีทางเลือกมากก็ใช้สกิลนั้นไปทีนี้ที่ผมไม่เห็นก็คือพอเรากดสกิลนี้ปุ๊บนะครับอีกฝ่ายเนี่ยไม่ได้ลอยขึ้นฟ้าแต่ว่าจมลงพื้นนะครับส่วนใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเราจึงต้องมีสกิลเติมต่อนะครับเพราะว่าเราลงไปเติมอะไรไม่ได้แล้วนะครับหรือจะไม่เติมก็ได้แต่ถ้าเกิดว่าอีกฝ่ายหลอดขาวหมดผมจะไม่เติมนะครับแต่ถ้าเกิดอีกฝ่ายหลอดขาวเหลือเยอะเลยนะครับเราต้องการโอเคเติมดาเมจให้มันเรียบร้อยไปเลยหรือว่าอาจจะไม่นะครับแต่ถ้าเกิดเราต้องการเอาว่าเราต้องการเติมดาเมจแล้วกันเราจะต้องใช้สกิลนี้ในการเติมดาเมจนะครับก็คือ Gale Execution นะครับก็คือเวลาเติมผมจะทำแบบนี้นะครับนี้ก่อนเสร็จแล้วก็เติมเลยก็สกิลค่อนข้างที่จะดูดาเมจดีกว่า12,000 ดาเมจก็ถือว่าใช้ได้อันนี้คือต้องบอกว่าอุปกรณ์สวมใส่ผมใช้อุปกรณ์สวมใส่สกิลแล้วนะครับซึ่งเป็นสีม่วงด้วยมันหาดูไม่ได้ในเซิร์ฟเทสนะครับผมเพราะงั้นก็มันจะแรงกว่านี้อีกอย่างละ2มันก็มีแรงกว่านี้ประมาณ 6% นะครับจะมาเทสทีมก็ดูเบาไปเนาะนะครับผมว่าไอทีนี้ก็พออันนี้คือผมเป็นคนเล่นเอลิเมนต์นะก็ต้องพูดตรงๆว่าเราอยากถ้าเป็นระยะการถึงไกลผมอยากให้มันเป็นลักษณะการเล่นแบบจ่ายสกิลไม่อยากให้มันเป็นลักษณะการเล่นแบบตีธรรมดาเดาะคอมโบอะครับอย่างเงี้ยเป็นไม่ได้ผมไม่ค่อยอยากให้เล่นแบบนี้เพราะว่ามันอันตรายนะครับเนี่ยไม่ค่อยอยากให้เล่นอย่างนี้แต่มันแรงนะแต่มันอันตรายคือตรงที่ว่าเราต้องแดดออกมาไงแล้วเราก็ต้องแดดออกมาเยอะเพื่อให้เราเล่นในระยะกลางคือบางอาชีพเนี่ยมันตีเสร็จปุ๊บเรายืนเฝ้าอยู่แถวนี้ได้นะครับแต่คืออาชีพเนี้ยผมไม่ค่อยชอบให้ยืนเฝ้าไงคือมายืนเฝ้าแล้วมันไม่ได้มีจุดเด่นอะไรนะครับคืออาชีพที่ยืนเฝ้าได้ดีคืออาชีพที่สามารถทำลายซูเปอร์เมอร์อีกฝ่ายได้นะครับแต่อันนี้ก็ไม่แย่นะครับก็เล่นระยะกลางว่าอย่างเอลิเมนต์ผมก็มายืนเฝ้าเหมือนกันแต่ผมไม่ยืนเฝ้าแบบตีอย่างนี้ไงแต่ว่าอันเนี้ยมันถามว่ายืนเฝ้าได้มันก็ยืนเฝ้าแล้วก็ตีธรรมดากระตุกก็ได้นะครับมันก็ถือว่าโอเคใช้ได้นะครับไม่ได้แย่แต่ว่าไม่ค่อยชอบสไตล์นั้นละกันนะครับก็ถือว่าเป็นไฮบริดละกันเนาะโอเคเดี๋ยวพอมาไล่ดูสกิลถัดไปกันเถอะนะครับอย่างเช่นสกิลอันนี้สกิลทัสแลชเนี่ยนะครับก็คือมันจะเป็นท่าแบบนี้ครับนะครับระยะจู่โจมก็จะประมาณระยะกลางนะครับก็จะอย่างนี้นะครับแน่นอนว่าท่านี้พิเศษอย่างหนึ่งคือเราไม่สามารถที่จะตีดอกได้นั่นเองครับนะครับมันไม่ลอยนะครับเพราะงั้นจึงเป็นท่าที่เวลากดไปแล้วเป็นท่าจับระยะกลางที่มีซูเปอร์อาร์เมอร์ครับแต่ว่าดาเมจออกไปเนี่ยเท่านี้เองคือเบามากนะครับเรียกว่าเบามากนี่คือใส่สกิลแล้วนะเพราะงั้นเราจะต้องมีดาเมจเติมต่ออีกสกิลหนึ่งก็คือส่วนใหญ่ก็คือจะใช้ท่านี้นะครับก็คือเป็นท่าที่อยู่ในสล็อตเดียวกันนะครับเอาไว้เติมดาเมจนะครับก็จะมีเติมดาเมจ2ท่าก็คืออันนี้1แล้วก็นี่อันนี้คือท่าเติมดาเมจให้ดูนี้ดีกว่าอันนี้จะเป็นท่าเติมดาเมจอันหนึ่งนะครับหรือเป็นท่าจับก็ได้นะแต่ส่วนใหญ่มักจะใช้ในการเติมดาเมจนะครับผมเพราะว่าการจับมันไม่ค่อยดีมากสำหรับผมนะครับหรือใช้อันนี้เสร็จปุ๊บแล้วก็ผมก็สไลด์ตัวไปช็อตอย่างนี้นะครับแล้วก็ตีดอกนะครับอย่างนี้นะครับอันนี้ก็เป็นเทคนิคในการตีดอกนะเดี๋ยวให้ดูระยะจับของตัวสกิลอันนี้ดีกว่าสกิล1ดีกว่านะครับสกิลเดมอนสแลชดีกว่าเนาะเนี่ยระยะมันใกล้มากครับมันใกล้มากคือเรียกว่าระยะใกล้เลยนะครับแล้วก็ใช้บนฟ้าไม่โดนนะครับต้องใช้ตรงพื้นหรือว่ากระโดดแค่ชั้นเดียวถึงจะโดนนะครับแต่ด้วยความที่ระยะมันใกล้มากจึงไม่แนะนำเอามาเป็นสกิลจับนั่นเองนะครับผมแต่เป็นซูเปอร์เมอร์ก็เหมาะเอาไว้ใช้ในการสกิลแรกดาเมจกันไปเพื่อเอาตัวรอดจากสถานการณ์ที่ยากลำบากเวลาชิดกำแพงได้
นะครับคือกรณีไม่มีอะไรจริงๆก็คือสกิลแรกไปเลยนะครับประมาณนั้นเนาะสำหรับสกิลนี้นะต่อไปนะครับจะเป็นสกิลสไลด์นะครับสกิลสไลด์ก็คือสกิลนี้คูลดาวน์40 วินะครับลืมบอกว่าไอ้สกิลนี้ที่ผมให้มันเป็นสกิลจับอีกก็คือมันมาถึงมันกดไม่ได้นะครับต้องบอกว่ามันกดไม่ได้นะครับถ้าเกิดว่าเราไม่มีเกรดเดมอนเซเนจีอย่างน้อย25 พอยต์ครับถ้างั้นก็เลยมันไม่ได้เป็นสกิลเปิดพูดง่ายๆนะครับเนาะสไลด์เนี่ยข้อเสียคือมันได้เป็นซูเปอร์อาร์เมอร์นะครับแล้วระยะจับมันประมาณนี้นะครับก็คือพูดตรงๆก็คือระยะใกล้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดใช้ตรงพื้นเนี่ยมันต้องมีแอนิเมชันถอยหลังมันด้วยนะครับซึ่งคนที่รีแอคชั่นไวๆเนี่ยเขาจะหลบได้แต่ถ้าเกิดกระโดดโอเคมันพอได้นะครับแต่กว่าจะไปถึงตัวอีกฝ่ายเนี่ยนะครับมันจะมีระยะเวลาสไลด์ไปซึ่งมันไม่ได้สไลด์เร็วขนาดนั้นนะครับเพราะฉะนั้นคนรีแอคชั่นไวๆเนี่ยอาจจะหลบได้นะครับเพราะงั้นก็ไม่เหมาะเป็นสกิลจับด้วยความที่ไม่ได้มีซูเปอร์เมอร์นะครับแต่เหมาะกับการเป็นสกิลไล่ในกรณีที่อีกฝ่ายไม่มีอะไรเลยแล้วก็อยู่ในระหว่างที่เรากำลังไล่หรือกดดันอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นสกิลกดดันสกิลหนึ่งนะครับแล้วก็มีโมบิลิตี้ในการพุ่งไปข้างหน้านะครับก็จะให้ความรู้สึกเหมือนเมจิกเบสในบางสกิลด้วยใช่ไหมครับแล้วก็ต่อไปจะเป็นสกิลปักดาบนะครับสกิลปักดาบไม่มีซูเปอร์เมอร์เหมือนกันแต่ว่าเป็นสกิลจับไกลเพราะงั้นไม่จำเป็นต้องมีซูเปอร์เมอร์ก็ได้นะครับมักจะใช้ในสถานการณ์ที่เราต้องการไล่นะครับหรือต้องการที่เราไม่มีสกิลจับแล้วเราเห็นว่าเขามีจังหวะหรือเราลอยบนฟ้ารอแล้วเรามีจังหวะที่จะเข้าได้นะครับสกิลเนี้ยนะครับตัวอีกฝ่ายแม่งลอยก่อนที่เราจะสกิลไปถึงอีกนะครับเพราะงั้นก็ถือว่าเป็นสกิลจับที่ดีเลยแต่ว่าคูลดาวน์ค่อนข้างนานนะครับก็อาจจะเพราะว่ามันจับค่อนข้างไกลนะครับเป็นสกิลที่ดีมากนะครับแล้วก็ทำดาเมจได้ประมาณหนึ่งเลยนะครับประมาณ10,000 ดาเมจสำหรับใส่บอลสกิลนะก็เป็นสกิลหาคีครับบอกเลยนะครับแล้วเราก็เข้าไปดอยนะครับเหมือนเดิมนะครับก็เป็นไฮบริดแหละแต่เป็นไม่ได้ผมก็ค่อยอยากดอแต่ก็ถ้าเกิดมันจะเป็นต้องดอก็ต้องดอนะครับเพราะว่าเราไปปลอดข่าวไว้ใช้สกิลอื่นดีกว่าเนาะเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่มีสกิลอะไรเลยก็จะลำบากแต่ว่าอาชีพนี้ก็คงจะไม่มีสกิลเลยก็คงไม่ได้เพราะทุกสกิลก็คือสามารถที่จะจับได้หมดเลยนะครับนะครับก็น่าจะไปหมดทุกสกิลแล้วทีนี้ส่วนตัวผมมาเท่าที่รู้เนี่ยถ้าคนเห็นก็จะเห็นแล้วใช่ไหมครับว่าอาชีพเนี้ยสกิลนะครับมันเป็นมีทั้งระยะใกล้มีทั้งระยะกลางแล้วก็ไกลนะครับแล้วก็ซูเปอร์เมอร์ไม่ได้มีเยอะมากมายอะไรนะครับดาเมจก็ไม่ได้เวอร์บางอะไรแล้วก็ไม่ได้มีทะลุแคปด้วยนะครับแต่ก็มีข้อดีกลับมาก็คือก็ทุกสกิลก็คือถือว่าเป็นสกิลจับไม่หมดไม่ว่าจะอยู่กลางใกล้ไกลนะครับก็คือทุกสกิลทำให้อีกฝ่ายติด CC ทั้งหมดนะครับแต่ก็บางสกิลก็จะมีระยะในการไล่นิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะไม่ได้ทุกสกิลขนาดนั้นแต่ก็ถือว่าเล่นได้ก็ถือว่าเป็นอาชีพที่ไม่ได้รู้สึกว่าเฮ้ยมันโกงอะไรมากมายแต่เรียกว่าเล่นได้นั่นเองนะครับผมนะครับอยู่ท้ายอยู่ที่คนเล่นแล้วนะทีนี้เวลาคอมโบเนี่ยนะครับคอมโบที่1ที่ผมจะแนะนำก็คือคอมโบนี้นะครับนี่นะครับแล้วก็สกิลนี้เลยก็จะเป็นการจบ1คอมโบดาเมจก็ออกไปประมาณแถวๆนี้แหละ17,000-18,000นะนี่คอมโบที่1ส่วนคอมโบที่2ก็คือเราสามารถที่จะกดสกิลนี้แล้วเราก็สไลด์เข้าไปเป็นคนๆนะครับเรากดสกิลนี้เข้าไปแป๊บนึงนะครับแนะนำให้กระโดดนะครับแล้วก็สกิลสไลด์ไปตีนะครับแต่ว่าก็ต้องระยะดีประมาณหนึ่งนะต้องกะดีๆเอางี้ดีกว่ากระโดดงี้ใช่ไหมแล้วก็กดสกิลต่อเลยไม่โดนอีกนะครับยากนิดนึงต้องแดชเพิ่มนะครับถ้าแดชเพิ่มจะได้อยู่ไม่แนะนำดีกว่าครับไม่ค่อยแนะนำดีกว่าเมื่อกี้1ใช่ปะแต่ถามว่าถ้าช่ำๆก็คิดว่าได้แหละผมว่ามันก็มีจังหวะที่ผมหลายๆรอบทำได้คลิกนะครับนะครับเดี๋ยวผมหาวิธีให้ดีที่สุดให้นะครับยากนิดหนึ่งต้องประมาณนี้นะครับยากไหมต้องไปฝึกนะครับต้องไปฝึกแต่ถือว่าเป็นสกิลที่ต่อกันได้นะครับแล้วก็คอมโบที่3ก็คือกดนี้ไปนะครับแล้วก็โดดนะครับ
มันจะช่วยย่นระยะได้นะครับ เพื่อที่จะทำให้เราไปใช้สกิลอันนี้ได้ว่าสกิลนี้ระยะมันกลางครับระยะมันแบบมันเกือบใกล้เลยนะครับทำให้บางทีมันโดนยากนะครับมันโดนยากมากนะครับวิธีโดนก็คือใช้วิธีนี้ในการไหลเข้าไปช่วยได้นะครับประมาณนี้แล้วก็เติมดาเมจด้วยสกิลถัดไปนะครับให้ดูทีหนึ่งแบบนี้นะครับในการคอมโบครับถัดไปนะครับเราสามารถที่จะย่นระยะเข้าไปแล้วก็ทำแบบนี้ได้เช่นกันนะครับสกิลก็ค่อนข้างที่จะแรงนะครับเราก็สามารถที่จะถ้าเกิดมีสกิลอะไรเติมดาเมจก็เติมไปนะครับถ้าไม่มีเราก็แดบไปตีธรรมดาก็ได้นะครับตัวแนะนำก็แดบไปตีธรรมดาก็ได้ครับเพราะว่ามันถึงอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าไม่มีแดบนะครับเราก็สกิลวันนี้ไปได้ถ้าสกิลวันนี้ครับเนาะต่อไปสกิลปักดาบอันนี้เข้าใจอยู่แล้วแค่เข้าไป แค่เข้าไปอัดเลยง่ายๆนะครับระยะไกลมากนะครับตรงนี้ถึงนะครับนี่ตรงนี้ยังถึงเลยนะครับเห็นไหมครับมันถึงนะครับมันถึงเลยโดยที่ไม่ต้องเล็งด้วยนะแบบเดินอยู่ไงถึงนะครับเพราะงั้นอันนี้คือคอมโบแน่นอนนะครับแล้วก็สุดท้ายสกิลสไลด์เนี่ยถ้าเกิดมันอยู่ในหลอดสกิลเราปักดาบไปแล้วมันอยู่ในหลอดเนี่ยมันก็คือเป็นสกิลไว้ในการต่อคอมโบหรือว่าไล่กดดันก็ได้นะครับเช่นนะครับนี้เราก็สไลด์ปาดเข้าไปอย่างนี้ก็ได้นะครับแค่นั้นเองเนาะก็วิธีการเล่นก็พยายามอยู่ระยะกลางๆนะครับที่เราสามารถใช้สกิลกดดันได้นะครับถ้าอยู่ไกลเกินไปเราก็จะมีทางเลือกสกิลน้อยนะครับเราก็อาจจะต้องมาใช้สกิลวันนี้นะครับระยะกลางเราพอสู้ได้นะครับแล้วก็แน่นอนว่าเราสามารถที่จะตีกระตุกได้นะครับเดี๋ยวผมสอนคอมโบตีกระตุกให้นิดนึงนะครับมันจะมีคอมโบนี้ติ้วนิดนึงนะครับ2ตีธรรมดาถึงหมุนนี้นะครับแล้วก็กด W เดินหน้าทีนึงนะครับก็จะจบนะครับหรือจริงๆตีธรรมดาจนจบเลยก็ได้นะครับไม่ต้องใช้เทคนิคเมื่อกี้ก็ได้นะครับมันออกพอๆกันแหละแต่ว่าถ้าเกิดอยู่ตรงพื้นอย่างเงี้ยถ้าเกิดแบบจู่ๆเราไปตีธรรมดาอย่างเงี้ยต้องใช้วิธีนี้เท่านั้นนะครับแต่เราก็ได้แค่2ทีนะครับเพราะงั้นก็สมมติเราไปต่อคอมโบได้อย่างเงี้ยนะครับเนี่ยอันนี้คือตีจนจบได้งัดแต่ว่าบางทีมันมีโอกาสที่จะตีไม่โดนได้นะครับเนี่ยทำก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเอาเป็นแท็กติกหน่อยก็นะครับตี1 2 3 4อย่างเงี้ยตีจนถึงหมุนอย่างเงี้ยนะครับพอหมุนแล้วก็หยุดนิดนึงหรือกดเดินหน้าอะไรนิดนึงก็ได้ครับแล้วก็ต่อก็จะได้3เด้งนะครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับอาชีพคาม่าสลีเยอร์นะครับในการเล่น PVP เนาะหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับเดี๋ยวตอนเปิดจริงใครได้วิธีเล่นอะไรยังไงก็เอามาแบ่งปันมาแชร์กันได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นประสบการณ์ที่ผมเล่น Elemental List มานะครับแบบไม่ได้เล่น Magic Blade มาก่อนนะครับถ้าคนเล่น Magic Blade ก็อาจจะมีมุมมองในการเล่นที่แตกต่างกันออกไปกว่านี้นะครับส่วนตัวผมเล่นก็จะเล่นเป็นเอเลเลยครับเล่นระยะกลางเล่นระยะไกลนะครับแต่ความรู้สึกก็คือจับได้สกิลจับเยอะกว่าเอเลนะครับสำหรับคนเล่นเอลิเมนต์เปลี่ยนมาเป็นเมจิกเบสนะแล้วก็นะครับสกิลทะลุแคปไม่มีอาจจะต้องปรับตัวหน่อยสกิลเบากว่าเอเลด้วยนะครับผมก็อาจจะต้องมีการปรับตัวหน่อยแต่ก็แลกมากับการสกิลที่มันจับมากขึ้นนะครับแล้วก็โมบิลิตี้ก็ผมรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้เท่าเอลิเมนต์ขนาดยังไม่เท่าเอลิเมนต์เพราะงั้นอาชีพนี้มันโมบิลิตี้ก็ไม่ค่อยสูงแล้วความคล่องตัวไม่ได้แบบสูงมากอะไรด้วยนะครับก็แต่ว่าโดยรวมๆก็คือมันลดมาที่สกิลจับที่มันเยอะขึ้นนั่นแหละนะครับพอสกิลจับเยอะขึ้นหมายความว่าเราก็ทำจังหวะให้เพื่อนได้มากขึ้นนั่นเองนะครับก็จะไม่ใช่แบบตัวทำดาเมจอะไรขนาดนั้นเป็นตัวไว้จับอยู่คอยจังหวะคอยเติมจังหวะเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับอย่างเอลิเมนต์มันเป็นตัวทำดาเมจไปเลยนะครับเข้าไวออกไวนะครับส่วนเมจิกเบรกก็โมบิลิตี้สูงแต่สกิลจับก็จะอยู่ใกล้ซะส่วนใหญ่เนาะนะครับต้องเอาตัวเข้าไปเสี่ยงหน่อยนะครับอันนี้ก็จะความเสี่ยงก็จะน้อยลงนะครับก็ประมาณนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนที่กำลังรอเล่นอาชีพคาม่าสเลเยอร์อยู่นะครับในเกมนี้ให้สนุกครับ